ครับคุณผู้ชมทุกท่านผมซันเวียเดอะแมจิเชียนท่าตัดไพ่ที่คุณผู้ชมได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้เป็นท่าตัดไพ่ชุดใหม่นะครับที่ผมออกแบบดัดแปลงคิดค้นพัฒนาขึ้นมานะครับมันมีชื่อว่า Infinity Awakening นะครับเป็นท่าตัดไพ่ที่ถูกสร้างมาจากท่าตัดไพ่2ท่าที่ผมได้สอนไปแล้วใน YouTube แล้วก็ในเพจ Sun Wear The Magician นะครับคือท่า Infinity Cybill นะครับการตัดไพ่วนไปไม่รู้จบนะครับสามารถที่จะย้อนไปหาเรียนกันได้นะครับค้นคำว่า Infinity Cybill นะครับแล้วก็ท่าตัดไพ่ Sun Wear Awakening นะครับเป็นท่าซิกเนเจอร์ของผมนะครับท่าSun Wear Awakening เป็นท่าโปรดักชันไพ่1ชุดคือ4ใบนะครับจะเป็นชุดไหนก็ได้นะครับนำ2ท่านี้มาบวกรวมกันนะครับก็จะได้ท่าตัดไพ่ที่ยาวขึ้นนะครับหน้าทึ่งขึ้นเท่ขึ้นนะครับมีชื่อว่า Infinity Awakening ดังที่คุณผู้ชมได้รับชมไปเมื่อต้นวิดีโอนะครับใครยังไม่มีไพ่อย่างดีนะครับผมวางลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ตรงคำอธิบายประกอบคลิปเดียวของสินค้านะครับจะเป็นยี่ห้อBicycle นะครับหรือว่า Tally Ho นะครับยี่ห้อพวก Aladdin อะไรพวกนี้สามารถตัดได้หมดนะครับ B พวกนี้นะครับเป็นไพ่กระดาษสันใยผ้าอย่างดีจากอเมริกานะครับถ้าคลิกแล้วมันหมดนะครับก็แจ้งไว้ในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะหาลิงก์ใหม่มาวางให้นะครับเอาล่ะเรามาเรียนท่าตัดไพ่ Infinity Awakening นะครับอย่างแรกนะครับคุณผู้ชมเซตไพ่นะครับผมจะสอนการเซตไพ่ให้นะครับในที่นี้คือการโปรดักชันไพ่1ชุดนั่นก็คือ S 1ชุดก็คือ S ทั้งหมด4ใบโปรดำโปรแดงข้อดำตัดดอกจิกนะครับดอกจิกเอาไว้ด้านใต้กองสุดนะครับจริงๆเซตยังไงก็ได้แต่เซตตามที่ผมบอกนี่จะสวยนะครับแล้วก็ข้อดำตัดเซตไว้ตรงนี้นะครับตามด้วยโปรแดงและโปรดำอยู่บนสุดนะครับก็จะมีใบที่หงายคือใบที่3นะครับหงายเอาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งก็อยู่ด้านใต้กล่องนะครับคือ S ดอกจิกครับเวลาเราดิบเบิลน่ะก็จะเหมือนไพ่ปกตินะครับเราดิบเบิลให้ดูว่าไพ่ไม่ได้ติดกันเป็นปึกเป็นก้อนนะครับอย่างนี้จะไม่เห็นไพ่ใบที่3ที่หงายอยู่นะครับไพ่ใบล่างสุดก็ไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้กล่องนะครับเวลาเราดิบเบิลก็ไม่ได้โชว์หน้าไพ่นะครับถ้าใครอยากตัดท่า Infinity Awakening นะครับถ้าตัดไพ่สุดเท่นี้ได้นะครับขอให้ย้อนกลับไปเรียนท่า Infinity Cybill กับ Sun Wear Awakening นะครับเพราะว่าถ้าเป็น2ท่านั้นแล้วอันนี้จะง่ายเลยมันคือการเอา2ท่านั้นมารวมกันเป็นคอมโบนั่นเองนะครับเดี๋ยววิดีโอตัวนี้ผมจะสอนนะครับว่ามันมีจุดที่ต่อกันตรงไหนนะครับรอยต่อของ2ท่านี้นะครับเพื่อจะเอามารวมเป็นคอมโบนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนสำคัญนะครับบางคนไม่รู้ว่ามันจะต่อกันยังไงนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นด้วย Infinity Cybill ก่อนนะครับผมจะตัดให้ดูอย่างช้าๆนะครับ Infinity Cybill ตรงจังหวะที่ Revolution นะครับRevolution 1นะครับแล้วก็ Revolution 2นะครับจำไว้ว่า Revolution 2ครั้งนะครับและจังหวะที่เราจะเอื้อมไปหยิบนะครับมาวนกลับอีกรอบนึงจังหวะนี้แหละครับเป็นรอยต่อจังหวะที่มือทั้งหมดนะครับมีไพ่4กองนะครับ1 อยู่นี่นะครับ2 อันนี้3นะครับ4 นี่นะครับทิ้งกองนี้ไปนะครับท่าเนี้ยมันจะอยู่ในโพสิชันเดียวกันกับ Sun Wear Awakening เป๊ะเลยนะครับถ้าใครฝึก Sun Wear Awakening มาจะทราบนะครับทิ้งดรอปลงไปนะครับตอนนี้เราจะกำลังจะเข้า Sun Wear Awakening แล้วนะครับนิ้วโป้งนะครับแตะนะครับหมุนช้าๆนะครับหมุนนะครับตรงนี้โชว์ได้นะครับกองนี้โชว์ได้นะครับหมุนแล้วก็เอากองนี้ลงไปด้านล่างนะครับดึงไพ่ใบแรกออกมานะครับ S ใบแรกนะครับหลังจากที่ดึงเราจะพลิก S ใบนี้ให้ดูนะครับดรอปกองนี้ไปรวมกับกองนี้นะครับเห็นไหมพอดรอปปุ๊บมันจะโชว์หน้าไพ่ S ดรอปจิตอัตโนมัติเลยนะครับแล้วหยิบไพ่ใบบนออกมานะครับพอโชว์ปุ๊บเราหยิบไพ่ใบบนออกมานะครับพลิก S ดรอปจิตคว่ำพร้อมกันกับหงาย S โพดำนะครับพลิกปุ๊บหงายใบนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นไพ่ใบนี้แวบหนึ่งนะครับเห็นแวบหนึ่งนะครับพอพลิกอีกทีอ้าวกลายเป็นอีกใบหนึ่งนะครับเสียบนะครับแล้วเอาใบนี้มาเสียบนี่จะเป็นรูปควายแบบนี้นะครับแล้วหยิบอีกใบหนึ่งออกมาเห็นไหมครับเราก็จะเพอร์ฟอร์ม S ทั้ง4ใบได้
ซึ่งจังหวะที่เราเพอร์ฟอร์มเอสทั้ง4ใบนี้นะครับเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เราโชว์ดิสเพลย์เวลาเราโชว์เอส4ใบถ้าคุณผู้ชมเรียงไพ่ตามที่ผมเซตอัพไพ่ตั้งแต่ตอนแรกมันจะได้แดงดำแดงดำสลับสีกันแบบนี้สวยงามลองไปฝึกดูนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับฝึก Infinity Side View นะครับให้คล่องแล้วก็ Sunwheel Awakening ให้คล่องนะครับมาดูว่า2ท่านั้นมาคอมโบกันอย่างไรในตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปผมคิดค้นท่าตัดไพ่นะครับเจ๋งๆได้อีกนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการตัดไพ่ลีลานะครับผมจะนำมาบอกแล้วก็นำมาเสนอและสอนให้คุณผู้ชมอีกนะครับคอยติดตามชม Until next time